นาฬิกาเรือนนี้นะครับจะหน้าตาดูเหมือนกับคาซิโอรุ่นปกติทั่วไปที่เราเห็นนะครับแต่จริงๆแล้วเรือนนี้เนี่ยมีความพิเศษซ่อนไว้หลายอย่างมากๆนะที่ถ้าเกิดเรามองแบบผ่านๆนะเราอาจจะไม่รู้เลยนะครับนี่คือคาซิโอรหัส A159WEVJ นะครับเป็นนาฬิกาคาซิโอรุ่น Made in Japan ด้วยนะครับก็คือผลิตในญี่ปุ่นเลยซึ่งปกติแล้วคาซิโอรุ่นแบบ Standard Base พวกนี้มันจะผลิตนอกญี่ปุ่นกันนะครับฝั่งเอเชียอะไรแบบนี้เป็นหลักนะแม้แต่ผลิตในไทยก็มีนะครับแต่ว่าเรือนนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆมาถึงทำในญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มาเล่าให้ฟัง อันดับแรกก่อนเลยนะครับนาฬิกาเรือนนี้เนี่ยมันเป็นนาฬิกาที่ผลิตในโรงงานยามากาตะคาซิโอนะครับซึ่งต้องบอกว่านี่คือโรงงานแม่หรือว่าโรงงานหลักของคาซิโอในญี่ปุ่นเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าพอผลิตในนี้ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีความพิเศษอื่นๆไปด้วยก็คือเรื่องการทำสตอรี่เรื่องการทำลวดลายของนาฬิกานั่นเองนะครับอย่างที่เราเห็นนะว่าหน้าปัดด้านหน้าเนี่ยมันจะมีการใช้ลวดลายเป็นลายคลื่นนะซึ่งลายคลื่นเนี่ยมันถือว่าเป็นหนึ่งในซิกเนเจอร์ของลายที่ประเทศญี่ปุ่นใช้กันบ่อยมากอ่ะคือถ้าเกิดใครซื้อแบบพวกผ้านะครับหรือว่าพวกของที่ระลึกหรือว่าอะไรก็ตามที่อยากจะสื่อสารถึงความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยแค่เห็นลายคลื่นพวกนี้เนี่ยผมว่ามันได้ฟีลลิ่งของความญี่ปุ่นเข้ามาชัดเจนมากๆเลยนะครับดังนั้นเรือนนี้ก็เลยมีการนำเอาคลื่นตัวนี้มาใช้ด้วยแล้วก็อีกอย่างนะครับลายคลื่นพวกนี้เนี่ยมันก็มีความหมายด้วยนะคือทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็เชื่อว่ามันสื่อสารถึงความปรารถนาให้แบบมีโชคนะครับแล้วก็มีความยั่งยืนมีความสงบสุขอะไรแบบนั้นนะครับเรียกว่าเป็นลายที่แบบมีความหมายเยอะแยะมากมายแล้วก็จริงๆสามารถใช้เป็นของที่ซื้อให้คนอื่นเพื่อแบบให้เป็นคำอวยพรหรือว่าเป็นของขวัญขึ้นปีใหม่ในงานต่างๆได้ด้วยนะครับก็เรียกว่าเป็นสตอรี่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยก็เชื่อถือกันมานะครับก็มีสตอรี่ที่ดีเลยทีเดียวแล้วก็นอกจากหน้าปัดเนี่ยจริงๆด้านหลังนะถ้าเกิดเราแบบเอาสติกเกอร์นี้ออกเนี่ยเราเห็นพวกลวดลายชัดกว่านี้แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเราจะเห็นด้านบนนะครับว่ามันจะมีภาษาญี่ปุ่นอยู่ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเขียนว่าคาซิโอนะครับเป็นคาตาคานะนะซึ่งก็เป็นอักษรแขนงหนึ่งของญี่ปุ่นนี่แหละนะครับแล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานาบอกไว้ด้านในซึ่งตรงเนี้ยมันก็พิเศษกว่านาฬิกาทั่วไปนะครับเพราะว่าอันเนี้ยมันก็สื่อสารชัดเจนว่ามันมีความเป็นญี่ปุ่นในตัวแต่ว่าสเปคนาฬิกาเนี่ยมันก็ยังถือว่าไม่ได้เทพอะไรมากนะครับเพราะว่าส่วนที่เป็นสแตนเลสสตีลเนี่ยมันจะมีแค่แผ่นนี้เองนะแผ่นด้านหลังเนี่ยแล้วก็ตัวสายนะครับส่วนตัวเรือนเนี่ยตามสเปคเขาบอกว่าเป็นเรซินนะแล้วก็ชุบโครเมียมชุบเงินมาซึ่งจริงๆก็ไม่ได้แปลกอะไรมากเพราะว่านาฬิกาตระกูล A159 ทั่วไปของ Casio เนี่ยมันใช้สเปคประมาณนี้กันอยู่แล้วแต่ว่าเรือนนี้มันก็จะเด่นตรงที่โอเค1ผลิตในญี่ปุ่นนะครับแล้วก็2เนี่ยเรื่องของการใช้ลวดลายหน้าปัดด้านหน้าที่มีการทำลายเส้นมาซึ่งก็ดูสวยงามมากนะเล่นแสงได้ดีมากเลยนะครับในหลายๆมุมก็จะเห็นลายขึ้นมาเรื่อยๆนะคือไม่ต้องถึงขั้นโดนแสงเต็มๆก็ได้นะครับผมว่าในบางมุมเนี่ยเราก็จะเห็นแบบลายขึ้นมาจางๆอย่างเงี้ยเป็นเทาๆอ่อนๆนะครับซึ่งก็ถือว่าสวยดีนะใครที่ชอบความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยรับรองว่าน่าจะถูกใจหน้าปัดเรือนนี้แน่นอนนะครับส่วนฟังก์ชันของเรือนนี้ก็ถือว่าเบสิกมากนะครับที่หน้าแรกก็เป็นการดูเวลานะครับกดที่ซ้ายล่างทีนึงก็เป็นโหมดนาฬิกาปลุกกดทีนึงก็จับเวลานะครับกดอีกทีนึงก็จะเป็นการตั้งเวลานาฬิกาละเรือนนี้ก็คือตั้งจากปุ่มโหมดได้เลยนะไม่ต้องกดปุ่มอะไรค้างแล้วก็กดอีกทีนึงก็เป็นหน้าดูเวลาปกติแล้วส่วนปุ่มด้านขวาล่างเนี่ยเอาไว้ดูเวลาหลัก24ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะคือสามารถดูได้ว่าเป็น AM PM หรือว่าเป็น24ชั่วโมงแบบนี้ส่วนปุ่มซ้ายบนอันนี้เอาไว้ดูไฟนะครับก็คือเปิดไฟแบบนี้ซึ่งไฟก็ค่อนข้างอัตคัดนิดนึงนะครับเขียวๆเล็กๆดูเวลาในที่มืดไม่ค่อยเวิร์กเท่าไหร่อันนี้ก็เป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งของซีรีส์นี้แหละนะครับหลายๆคนอาจจะไม่ได้ซีเรียสกันเท่าไหร่นะก็ถือว่ามีมาให้แต่ก็ไม่ใช้จะดีกว่านะครับดูเวลาในที่มีแสงจะดีกว่าเยอะเลยนะครับประมาณนี้ส่วนขนาดเคสไซส์วัดกันสักหน่อยนะครับความกว้างเนี่ยประมาณ33มิลความหนาก็8.6มิลลักทูลัก36มิลแล้วก็สเปคอีกอย่างหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจคือเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยเขาบอกว่าตามหน้าเว็บไซต์นะใช้งานได้7ปีเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเยอะนะ7ปีนี่คือแบบค่อนข้างจะทนทานเลยนะครับแล้วก็ผมว่าเผลอๆเนี่ยนาฬิกาอาจจะมีบางส่วนพังก่อนแบตหมดด้วยซ้ำนะครับอันนี้ก็เป็นสเปคที่ทำมาดีนะส่วนตัวสายผมว่าก็เป็นสายที่ดีนะคือจริงๆมันก็เป็นเหล็กพับทั่วไปนะครับมันก็ไม่ได้เป็นสายที่เวอร์เลยมากแต่ว่าด้วยหน้าตามันดูเข้ากับลวดลายของหน้าปัดดีแล้วก็ดูเข้ากับหน้าตานาฬิกาโดยภาพรวมดีนะครับแล้วก็มันเป็นสแตนเลสสตีลด้วยคือมันเป็นเหล็กพับแต่ว่าอย่างน้อยๆวัสดุตัวสายเบสมันเป็นสแตนเลสสตีลอ่ะมันก็จะไม่ขึ้นสนิมอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ระยะยาวมันจะคงทนมากกว่าแน่นอนซึ่งก็ทำลวดลายมาค่อนข้างจะดูวินเทจดูย้อนยุคดีนะอันนี้ผมก็ค่อนข้างจะกลางๆนะคือไม่ได้อินชอบอะไรมากแต่ก็รู้สึกว่ามันก็เข้ากับหน้าปัดนาฬิกาที่ให้มาดีนะครับประมาณนั้นส่วนการรัดสายก็จะเป็นแบบสไลด์แบบนี้นะครับตรงนี้ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้แล้วก็เวลาล็อกเนี่ยก็เอาแบบนี้มาเกี่ยวแล้วก็ snap เข้าไปแบบนี้ก็ถือว่าแน่นหนานะอันนี้ค่อนข้างจะคงทนเลยเดี๋ยวมาขึ้นข้อให้ดูกันนะครับอยู่บนข้อมือ 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนนะครับนี่ประมาณนี้เลยนะก็ถือว่า
ดูเป็นนาฬิกาคาซิโอที่มันก็ดูเรียบร้อยดีนะครับก็ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรมากนะคือหน้าตาโดยภาพรวมมันก็ยังคงคุมโทนอยู่นะครับแล้วก็ไอตัวลวดลายเนี่ยมันก็เป็นลายที่ผมว่ามันใส่ง่ายนะคือหลายๆคนเห็นจากรูป 3D หรือว่ารูปจากในเว็บไซต์เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคือลายมันไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะเพื่อนๆแล้วก็ต่อให้มันแบบโดนแดดชัดๆอ่ะมันก็เป็นมุมที่แบบคือมันก็ยังดูเป็นสีเทาอยู่นะครับแล้วก็ภาพรวมเนี่ยโทนมันดูเทาๆดูกลืนๆดีดูไม่ได้เด่นมากเกินไปเรียกว่าจะเห็นลายเฉพาะตอนที่เราก็อยากจะตั้งใจเห็นเลยประมาณนั้นนะครับดังนั้นก็ยังคงเป็นนาฬิกาที่แต่งตัวง่ายอยู่นะครับใส่ไปงานทางการใส่ไปเรียนใส่ไปอะไรแบบนี้ทั่วๆไปได้สบายๆเลยไม่ต้องเคอะเขินซึ่งเอาจริงๆก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกับตระกูล A159 รุ่นทั่วไปมากเท่าไหร่นะนอกจากสตอรี่ทั้งหลายนะครับเรื่องความเป็น Made in Japan ซึ่งถ้าถามว่า Made in Japan มันต่างกับ Made in อื่นๆไหมเอาตรงๆมันก็ไม่ได้ต่างอะไรหรอกนะครับมันคือเรื่องความรู้สึกนี่แหละแล้วก็คือเรื่องสตอรี่ที่มาที่ไปความแบบอินกับญี่ปุ่นคุณขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเกิดคุณไม่ได้อินอะไรมากก็จะรู้สึกแบบไม่ได้จำเป็นจะต้องซื้ออะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นคนแบบชอบประเทศญี่ปุ่นมากชอบซื้อของที่มันผลิตในญี่ปุ่นชอบซื้ออะไรที่มันรีเลทกับความเป็นญี่ปุ่นคราฟต์แมนชิพทั้งหลายสตอรี่ทั้งหลายอันเนี้ยมันก็จะเริ่มตอบโจทย์ละนะครับก็คือมันมีการใช้เรื่องราวทั้งหลายต่างๆนานาเกี่ยวกับญี่ปุ่นทั้งหลายที่คนทั่วโลกก็มักจะชอบกันนะเอามาใส่ในนาฬิการุ่นเบสิกรุ่นมาตรฐานที่จริงๆเราก็ซื้อในราคาที่มันถูกกว่านี้ได้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดต้องการความพิเศษขึ้นไปอีกรักญี่ปุ่นมากชอบมากๆชอบสตอรี่ทุกอย่างอ่ะมันก็ต้องจ่ายเพิ่มขึ้นนิดนึงแลกกับความพิเศษของนาฬิกาเรือนนี้นั่นเองนะครับดังนั้นอาจจะบอกไม่ได้ว่ามันเป็นหนึ่งในนาฬิกาที่คุ้มที่สุดหรือเปล่านะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเป็นนาฬิกาที่น่าสนใจมากๆเลยนึงแล้วกันนะสำหรับคนที่อยากได้ G-Shock ที่ต้องการความพิเศษมากกว่ารุ่นทั่วไปแล้วก็ได้ฟังก์ชันที่ใช้งานได้แบบค่อนข้างจะครบในฐานะนาฬิกาใช้งาน Daily Watch ทั่วไปปกติแล้วนะครับก็ลองไปเลือกกันดูได้ส่วนราคาก็ 3,200 บาทนะซึ่งถามว่าแพงกว่าตัวปกติเยอะไหมก็เรียกว่าคูณ2กว่าเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็น A159 รุ่นปกติสายเหล็กทั่วไปอ่ะพันกลางๆก็ซื้อได้เลยนะจริงๆพันท้วนก็ยังได้นะครับแต่อันนี้ก็โอเคนะครับก็ความเป็นญี่ปุ่นเนาะก็ชาร์จขึ้นมาก็ลองไปเลือกกันดูแล้วกันนะครับว่าเราอินสตอรี่พวกนี้ไหมนะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ